ไปบดให้มุ่งให้ละเอียดเลยนะคะ ตรงนี้เราก็จะได้แป้งทุกๆอัตราส่วนก็คือแป้งประมาณ300 กรัมนะคะแล้วก็ข้าวเจ้าประมาณสัก1 ถ้วยเล็กๆประมาณสัก80 ถึง 100 กรัมแล้วก็มีหางกะทิสัก1 ถ้วยตวงหัวกะทิสัก1 ถ้วยตวงผสมกันแล้วก็ดูปริมาณน้ำว่ามันเข้มข้นพอหรือยังนะคะก็อย่าให้มันเหลวมากเลยมันจะไม่เซ็ตตัววิธีการหยอดนะคะเราก็จะต้องเผาสิ่งแรกสุดก็คือตัวกระทะวันนี้เราใช้กระทะทองเหลืองเพราะว่าเพื่อไม่ให้ตัวแป้งกับมันติดกระทะมันไม่เหมือนกับทั่วไปอันที่1อันที่2ความร้อนที่มันกระจายในตัวถาดทองเหลืองเนี่ยจะทำให้ความร้อนมันสม่ำเสมอตัวแป้งก็จะกรอบนะคะกรอบและไม่ไหม้ถึงจะอยู่ในไฟขนาดไหนก็จะออกสีเหลืองทองตอนนี้เราจะสาธิตวิธีการหยอดแป้งการหยอดแป้งที่เราจะต้องกวนนะคะจะต้องกวนแป้งให้เข้าที่เพราะว่าแป้งที่มันหนักมันหนาเนี่ยมันก็จะตกตะกอนเวลาเรากวนแป้งก็จะเห็นว่าความเป็นครีมมันจะเหนียวน้ำแป้งที่เราจะใช้ได้ก็คือจะเป็นน้ำเหนียวๆนะคะเราก็ตักหยอดวิธีการหยอดของเราวันนี้จะทำสาธิตขนมครกแป้งบางกรอบเวลาเราหยอดเสร็จเราก็จะต้องใช้ช้อนปาดเพื่อให้แป้งข้างในเนี่ยมันออกมานะคะไม่ให้มันเป็นก้อนข้างในก็ต้องใช้ความเร็วนะคะปาดออกมาพอปาดเสร็จถ้าเราปาดช้าเนี่ยมันก็จะนอนก้นแล้วก็จะไม่ใช้ไม่ได้แต่ต้องปาดเร็วมันลงปุ๊บต้องรีบปาดไม่งั้นแป้งจะเป็นก้อนเราก็มาหยอดหัวกะทิได้เลยวิธีการหยอดหัวกะทิเช่นเดียวกันเราก็ต้องกวนหัวกะทิให้มันได้เข้าที่ก่อนนะคะเพื่อไม่ให้แป้งมันตกตะกอนพอเราเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ตักหัวกะทิหยอดงั้นวิธีการหยอดเนี่ยแล้วแต่ความชอบของคนถ้าชอบทานหัวกะทิเยอะก็ใส่เยอะแต่ของงานนี้เราใส่พอประมาณ 80% ของฝาเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาเพื่อรอให้มันหาต้นหอมสังเกตได้ต้นหอมสุกจะมีกลิ่นหอมและสีมันจะออกใสๆถ้าเห็นคุณสมบัติของกระทะทองเหลืองแล้วเนี่ยจะเห็นว่านะคะเราก็จะใช้ช้อนแซะขอบก่อนกระทะทองเหลืองเวลามันร่อนแล้วมันง่ายเรากดฝาก็มันจะร่อนออกมานะคะเนื้อสัตว์เนี่ยค่ะมันจะเซ็ตตัวมันจะเป็นนี่คือของโบราณเนี่ยจะเป็นสไตล์แป้งเยิ้มๆคือเป็นตัวน้ำกะทิที่มันเยิ้มๆคือตัวเป็นครีมมี่ของกะทิเองมันจะไม่แข็งเหมือนกับสมัยนี้ที่ใส่แป้งแล้วก็จะกรอบอยู่ตลอดนี่คุณสมบัติของขนมครกนี่แล้วนะคะนี่ขนมครกสูตรโบราณค่ะก็ข้างในก็จะเยิ้มๆด้วยน้ำกะทิข้างนอกก็จะกรอบแป้งถึงจะเป็น10 นาที 15 นาทีความกรอบก็ยังคงอยู่ค่ะอันนี้คือความอร่อยของความเป็นโบราณเลยค่ะขอบคุณค่ะ